อันนี้ก็นะครับจะเป็นการเขียนที่เรียกว่าการอธิบายการปฏิบัติและดำเนินการนะครับเราก็จะเป็นการอธิบายนะก็จะเป็นเรื่องของการที่เขียนว่า explaining นะครับเดี๋ยวอธิบายก่อน P L A นะครับ I N I N G จะเป็นเรื่องของ explaining คือการอธิบายนะครับ procedures ขั้นตอนวิธีการนะครับขั้นตอน procedure ลำดับ P R O C E D U R E S and processes นะครับ process ก็คือเป็นอะไรอะเป็นขั้นตอนนะครับ processes นะครับ and processes P R O C E S S E S อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับสมมุติเราจะตั้งคำถามว่าคุณโทรศัพท์ยังไงเราจะบอกขั้นตอนที่1 2 3 4จนไป5ขั้นตอนสั้นๆนะครับเราบอกว่าคุณโทรศัพท์อย่างไรนะครับคำว่าอย่างไรในอังกฤษเนี่ยใช้คำว่าอะไรคำว่า how นะครับ how H O W how คุณโทรศัพท์อย่างไรนะครับเราตั้งเป็นคำถามนะเราก็เป็น how do you คุณเนี่ยนะครับการโทรศัพท์ในภาษาฝรั่งเนี่ยเขาใช้ทำการโทรเนี่ยเราต้องใช้ make M A K E make Aเนี่ยคือการโทรศัพท์สัก1ครั้งเพราะว่าในอังกฤษเนี่ยจะเป็นสิ่งที่นับได้และบอกจำนวนคือภาษาฝรั่งนี่มันซีเรียสจำนวนนะครับ telephone T E L E P H O N E C A L L telephone call How do you make a telephone call นะครับ How คืออย่างไรดูตัวนี้มันไม่มีความหมายแล้วมันแปลไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะก่อให้เกิดประโยคคำถามเท่านั้น How do you ดูตัวนี้ขยายอะไรขยายคำเพื่อให้ก่อเกิดประโยคคำถามนะครับ How do you make เพราะที่ make a telephone call เป็นคำที่ใช้ร่วมนะครับแปลว่าเราจะไปแปลว่าทำโทรศัพท์1ครั้งนี่คือแสดงว่า call หรือโทรศัพท์1ครั้งเราจะบอกสเต็ปก่อนสเต็ปแรกในภาษาฝรั่งในการเราจะบอกสเต็ป5เป็น explaining procedures and processes นะครับขั้นตอนวิธีเราบอกอันดับแรกคือ first F I R S T first ปั๊บคอมมาปิดให้เรียบร้อย S T นะ firstอันดับแรกให้คุณยกหูโทรศัพท์นะครับในภาษาฝรั่งในเวลาเราเขียนเนี่ย เพื่อเราอธิบายเข้าใจนะครับ กริยาในอังกฤษเนี่ยมีทั้งหมดอยู่3ช่องนะครับ กริยามี3ช่องเช่น C ช่อง2ผันเป็นซอคือกริยาทุกตัวเนี่ยอธิบายนี้ก่อน C เป็นกริยาแปลว่ามองนะครับ sleep แปลว่านอนmake แปลว่าทำอันนี้คือกริยาแปลว่ามันขยับเขยื้อนได้นะครับกริยาทั้งหมดเนี่ยมันจะผันได้ครบ3ช่องทุกตัวนะครับทุกตัว want เนี่ยต้องการอย่างเงี้ยนะครับ W A N T พอผันปุ๊บเนี่ย C ผันเป็นซอช่อง3ผันเป็นซีนอย่างนี้ถามว่าเอามาจากไหนเอามาจากตารางกริยา3ช่องซึ่งไปหาซื้อหรือดาวน์โหลดนะครับซึ่งเราแต่งเองไม่ได้ฉะนั้นการผ่านรูป C ซอซีนแต่งเองไม่ได้แสดงว่ามีรูปเฉพาะนะอย่าง sleep เนี่ย sleep ก็ต้องเป็น slept S L E P T S L E P T ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน make นี่ก็จะเป็น make อย่างเงี้ย M A D E ช่อง3ก็ M A D E และคำว่า want นี่ไม่มีในตารางกริยา3ช่องไอ้พวกนี้เขามีหมดบางคำก็มีกรณีคำใดไม่มีแก้ปัญหาด้วยการให้เติม ed เมื่อเปิดตารางกริยา3ช่องแล้วไม่มีก็เติม ed เข้าไปอย่างนี้เงี้ยเข้าใจไหมครับฉะนั้นเพื่อให้โทนเสียงการเขียนภาษาอังกฤษดีเนี่ยเราก็ให้เป็นเห็นมันเริ่มช่อง1 2 3มันจะผันอย่างเงี้ย1 2 3ทุกตัวกริยาทุกตัว1 2 3 1 2 3ความหมายมันเหมือนกันนะ ความหมายมันเหมือนกันแต่หลักสำคัญที่มันไม่เหมือนกันคืออะไรมันเพียงแค่พอผัน1แล้วเป็น2 3เนี่ยมันความหมายช่อง1ก็แปลว่าดูเป็นประจำ
มองดูเป็นประจำช่อง2คือมองไปแล้ว3คือเดี๋ยวมองหรือไม่มองใช้ระยะเวลาการมองฉะนั้นทุกตัวจะผ่านนี้เพื่อในบทงานเขียนเนี่ยจะได้เป็น natural ธรรมชาติมากขึ้นเราก็จะเขียนอยู่ในช่องที่1ให้หมดแล้วกันนะคือเนื่องจากให้ฟังดูเป็นปัจจุบันเราก็จะใช้อย่างนี้เราจะไม่เอากริยาอื่นมาเขียนในวันนี้ first ลำดับที่1ให้คุณยกก็คือ you ยกคือ lift L I F T lift ยกอะไรบอกก่อนนะก็คือ the telephone receiver คือไอหูโทรศัพท์ที่เราใช้คุยนะครับ T E L E P H O N E telephone นะครับรวบคำหาร receiver R E C E I V E R นะครับจุด full stop ปิดคือปิด ใจความสำปิดใจ1ใจความบริบทเห็นไหมเราได้ลำดับแรกแล้วก็คือ ได้ลำดับที่1คือ first เนี่ยลำดับ1เห็นไหมเราได้แล้วลำดับที่1ให้คุณ lift อันนี้ช่องที่1คำนี้พอเปิดในกริยา3ช่องนี้มันมีไหมไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็น you lift the telephone receiver ให้คุณยกนะครับหูฟังนะครับ telephone receiver นะครับ R E C E I V E R telephone T E L E P H O N E นะครับถัดไปเราก็พูดถัดไปคือ then เห็นไหม T H E N then นี่เราบอกขั้นต่อมานะก็ให้เราฟังเสียงเรียกสายเนี่ยเราก็ฟังยกขึ้นแล้วฟังเสียงเรียกสายว่ามันว่างหรือไม่ว่างอะไรเงี้ยมันใช้ได้ไหมมันติดไหมนะครับ you คือคุณฟัง listen L I S T E N listen ฟังอะไร listens for ฟังสำหรับเห็นไหม listens for the dial tone นะครับนี่เป็นสัญญาณโทรศัพท์ the dial D I A L dial tone ก็เสียงนะT O N E the dial tone นะต่อไปคือ then ลำดับที่2 th ก็แลบลิ้นมา then ถัดไปเพื่อไม่ซ้ำเราจะมาใช้ then หมดนี่มันดูไม่สวยนะถัดไปอีกคือ next N E X T next อันนี้เหมือนเสียง s นะเราจะออกเสียง next เห็นไหมถัดไปนะครับก็ให้เราหมุนหมายเลขที่คุณต้องการ you หมุนโทรศัพท์ dial D I A L dial หมุนนะครับ the number หมายเลขที่ชี้เฉพาะเลยคือหมายเลขนั้นหมายเลขนี้ก็ใส่ the เข้าไปนะครับ N U M B E R หมายเลขที่คุณต้องการ you want นะครับ you want W A N T ที่คุณเนี่ยหมายเลขที่คุณต้องการ you want นะครับเราจะไปใส่คำว่า then ถัดจากนั้น next ก็มา next ไม่กับ then อีกไม่ดีนะถัดลงไปอีกก็ใช้คำว่า after that เห็นป่ะ A F T E R T H A T ถัดจากนั้นต่อจากนั้น after that after that คุณก็ดำเนินการคุยคุณก็ youดำเนินการคือ carry on C A R R Y O N carry on ดำเนินการอะไรบทสนทนาหนึ่งใดคือภาษาฝรั่งเนี่ยบทสนทนาหนึ่งใดคืออ่านเห็นป่ะ a conversation C O N V E R S A T I O N a conversation ก็ให้คุณดำเนินนะครับ a conversations บทสนทนาของคุณนะบทสนทนาหนึ่งเนี่ยภาษาอังกฤษมันจะเป็นภาษาที่เน้นการนับนะครับอันนี้ต้องระวังและท้ายที่สุด finally F I นะครับ N A L L Y นี่เลย finally ท้ายที่สุดนะครับ finally คุณก็พอเราคุยเสร็จใช่ไหมเราก็บอกว่าเราก็วางหูฟังเนี่ยกลับไปยังตัวโทรศัพท์นะครับ you วางคือ put P U C พูดอะไร the receiver the นะครับคือหูฟังเนี่ยเนื่องจากมันเป็นสิ่งของนะครับแล้วเราอาจจะเป็นสิ่งของที่รู้เป็นการชี้เฉพาะนะครับ receiver R E C E I V E R back กับคืน B A
4K กับนะครับลงไปบน receivers on บนอะไรไอตัวฐานโทรศัพท์เนี่ยก็จะใช้ the telephone base T E L E P H O N E base คือฐาน B A S E telephone base ดังนั้นเราได้ขั้นตอนแล้วนะครับ how do you make a telephone call how คืออย่างไรนะครับคุณ make คือทำการโทร call การโทรศัพท์สักหนึ่งครั้ง a telephone call นี่คือบ่งบอกหนึ่งจำนวน firsts เห็นไหมที่ลำดับที่เราใช้นะครับที่เราใช้เพื่อหลีกเลี่ยงลำดับนี้เราก็ทบทวนเนาะลำดับที่หนึ่งคือ first F I R S T นะครับ first ถัดจากนั้นก็ then นะครับ T H N then ต่อไป next นะครับ N E X T next ถัดจากนั้น after that นะครับ A F T E R แล้วก็ that นะครับแล้วก็ปิดสุดท้าย finally F I N A L L Y นี่ก็เป็น procedure สั้นๆไม่ยากนะที่เราสามารถใช้การเขียนลำดับได้ First you lift คือยก L I F T lift the telephone receiver อีตัวหูฟังนะครับ the telephone receiver อย่าลืมนะชี้เฉพาะหรือสิ่งของที่เป็นที่รู้จักใส่ the นะครับ R E C E I V E R นะครับ R E C E I V E R the telephone โทรศัพท์ T E L E P H O N E then ถัดจากนั้น you listen for คู่กันนะ listen for ฟังสำหรับ listen L I S T E N for F O R the dial tone เป็นสัญญาณเรียกสายทางโทรศัพท์นะครับ tone ก็เสียง T O N E dial การหมุนของสัญญาณนั้น D I A L next ถัดไปyou dial คือหมุน D I A L the numbers you want the number that you want ก็ได้นะครับหมายเลขที่คุณ number you want นะครับ N U M B R U คือคุณแล้ว want W A N T U ก็นี่ Y O U after that หลังจากนั้น you carry on ที่แปลว่าสารหรือดำเนินการพูดคุยดำเนินการนะ C A R R Y O N คู่กันแต่ให้เขียนแยกนะครับอีก conversation บทสนทนาสักหนึ่งบท conversation C O N V E R S A T I O N นะครับ finally ท้ายที่สุด F I N A R R Y you put the receivers back นะครับคุณก็วางผิวที่ put receiver R E C E I V E R back กลับไปนะครับ on the telephone base นะครับกลับไปยังหรือบนนะครับฐานคือ base B A S E ของ telephone โทรศัพท์ T E L E P H O N E นะครับอย่าลืมทบทวน first ลำดับที่1 then ถัดไป next ต่อไปหลังจากนั้นเคลื่อนไป after that และ finally after that finally นะครับยังไงช่วยกันติดตามเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับครูวสันต์ครับ